เราเลิกดูเซนไตไปตั้งแต่อายุเท่าไหร่ผมเชื่อว่าเด็กผู้ชายที่ปัจจุบันเติบโตมาเป็นชายชะกันนะครับวัย30 40 50ในตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าตอนเด็กๆเรามีความฝันคล้ายๆกันนะครับก็คืออยากแปลงร่างอยากขับหุ่นยนต์สู้กับสัตว์ประหลาดสู้กับองค์กรชั่วร้ายเพื่อปกป้องโลกใบนี้เนาะเพราะว่าเราเติบโตมากับอะไรแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นคาเมนไรเดอร์อุลตร้าแมนตำรวจอวกาศหรือที่อยู่ยงคงกระพันมาตั้งแต่ก่อนผมเกิดแล้วก็ยังคงมียาวมาจนถึงปัจจุบันก็คือซุปเปอร์เซนไตหรือที่บ้านเราเรียกติดปากกันว่าขบวนการ5 สีหนังแปลงร่างนี่แหละจำได้ว่าตอนเด็กๆครับการได้ของเล่นเป็นของเล่นจากขบวนการเซนไตเนี่ยมันคือความสุขที่สุดแล้วนะแล้วมันก็อยู่คู่กับโลกใบนี้มาอย่างยาวนานแข็งแกร่งกว่าซีรีส์โทคุซัตสึอื่นๆเพราะว่าไม่ได้หยุดพักส่งต่อเนื่องจากขบวนการ1สู่อีกขบวนการ1จนกระทั่งมาถึงในปีนี้ที่มีข่าวลือหนาหูว่าเฮ้ยปีหน้าไม่มีแล้วนะยังไม่มีการประกาศสร้างเรื่องใหม่นะครับซึ่งก็เป็นข่าวลือที่ออกมาจากหน้าสื่อต่างๆยกเว้นตัวผู้สร้างอย่างโทเอะที่ยังคงอุบเงียบคลิปนี้ก็เลยจะมาเม้ามอยเกี่ยวกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของซุปเปอร์เซนไตตลอด50 ปีที่ผ่านมาแบบคร่าวๆผมชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนและก็ที่สำคัญก็คือเลิกดูมันไปตอนไหนถอดหนวดของเราเด็กหนวดทั้งหลายแล้วมาเม้ามอยกันดีกว่านะครับกับจุดสิ้นสุดของขบวนการเซนไตสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนว่าผมก็ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้เซนไตอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้ตามดูมาทุกเรื่องนะครับเอาจริงก็คือเลิกดูมานานแล้วเหมือนกันอะคลิปนี้ก็เลยจะออกแนวมาเม้ามอยกันดีกว่านะครับเม้ามอยกันแบบสบายๆเอาเรื่องที่แบบไม่ต้องเป็นแฟนมาแท้ก็เข้าใจกันได้นะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนนั้นก็น่าจะเป็นเหมือนผมแหละเคยติดมันงอมแงมตอนเด็กก่อนจะไปรู้จักซุปเปอร์เซนไตครับก็ต้องรู้จักคำหนึ่งก่อนก็คือโทคุซัตสึนะที่หมายถึงการรวมเอาภาพยนตร์ที่เป็นคนแสดงไม่ใช่อนิเมะนะครับแล้วก็จะมีพวกเทคนิคการถ่ายทำพิเศษต่างๆมันก็จะรวมไปถึงก็อดซิลล่าคาเมนไรเดอร์อุลตร้าแมนหรือว่าฮีโร่เกราะเหล็กต่างๆแล้วก็แน่นอนว่ารวมถึงซุปเปอร์เซนไตด้วยพูดง่ายๆว่าซุปเปอร์เซนไตนั้นก็เป็นซับเซตของโทคุซัตสึนั่นแหละซึ่งลักษณะของขบวนการเซนไตที่มันแตกต่างจากโทคุซัตสึอื่นๆอย่างชัดเจนก็คือการที่พระเอกของเราเป็นกลุ่มนักสู้ครับคือโอเคแหละเราอาจจะเห็นช่วงหลังคาเมนไรเดอร์มันก็มีหลายตัวในเรื่องเดียวเนี่ยมีคาเมนไรเดอร์หลายตัวเป็นปกติแต่ว่ามันก็คือยังเน้นไปที่การต่อสู้ของตัวพระเอกคนเดียวนะครับแต่ว่าขบวนการเซนไตเนี่ยเป็นขบวนการที่หลักๆจะมี3คนขึ้นไปนะที่นิยมก็คือ5คนเนาะที่จะต้องร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับเหล่าร้ายนะครับที่ส่วนใหญ่ก็มีเป้าหมายคล้ายๆกันอะการยึดครองโลกการทำลายโลกหรือว่าเหตุผลอื่นๆซึ่งปกติพระเอกของเราก็จะเป็นคนนี่แหละแล้วก็เวลาต่อสู้ก็จะทำการแปลงร่างแล้วก็กลายเป็นขบวนการเซนไตแป๊ดอะไรต่างๆครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีตัวละครสีแดงเป็นตัวเด่นนะแล้วก็มักจะมีตัวละครผู้หญิงสีชมพูเป็นขวัญใจของหนุ่มๆในยุคนั้นแต่บางเรื่องก็ผู้หญิงก็จะเป็นสีฟ้าสีขาวสีเหลืองก็แล้วแต่นะครับซึ่งเซนไตเนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไงจริงๆเขาว่ากันว่าซุปเปอร์เซนไตนั้นก็มีรากฐานมาจากซีรีส์คาเมนไรเดอร์นั่นแหละไรเดอร์หรือว่าไอ้มดแดงตัวแรกนั้นนะครับเริ่มในปี 1971 แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆทำให้หลังจากนั้นก็มีแนวคิดที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมีไรเดอร์หลายๆคนมาปรากฏตัวพร้อมกันตั้งแต่แรกไปเลยมันก็อาจจะสนุกดีนะมันน่าจะสู้กับตัวร้ายได้อย่างสูสีตอนนี้พระเอกเราโดนตัวกี้รุมอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีการต่อต้านแนวคิดนี้เพราะเขามองว่าฮีโร่ควรจะมีเพียงคนเดียวสิเขาควรจะยืนหยัดสู้กับศัตรูเป็นคนสุดท้ายทำให้สุดท้ายแล้วซีรีส์ของไรเดอร์นั้นก็ยังคงยึดหลักการนี้มาจนถึงปัจจุบันนะครับคือปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามันมีไรเดอร์หลายตัวแหละในเรื่องแต่ว่าตัวหลักๆจะต้องมีคนเดียวนะขนาดซีรีส์ดับเบิลที่พระเอกมี2คนตอนแปลงร่างก็ยังรวมกันเป็นคนเดียวเลยใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ตามครับแนวคิดการมีตัวเอก5คนนั้นมันก็ไม่ได้ถูกพับเก็บไปแต่อย่างใดเขาได้นำไปต่อยอดแล้วก็สร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่าซุปเปอร์เซนไตขึ้นมาหลังจากนั้นแล้วก็ออกแบบกลายเป็นขบวนการแรกที่ชื่อว่าโกเรนเจอร์นะครับโกเรนเจอร์เนี่ยในญี่ปุ่นถ้าเกิดอ่านตามชื่อภาษาญี่ปุ่นมันควรจะเป็นขบวนการลับโกเรนเจอร์อะไรประมาณนี้แต่ว่าชื่อไทยเราตั้งชื่อว่าขบวนการ5จอมพิฆาตโกเรนเจอร์นะซึ่งมันก็ออกมาแล้วก็สร้างเสียงฮือฮาทันทีเพราะว่ามันแปลกใหม่มากในช่วงกลางยุค 70 นะครับเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากแล้วก็มีจำนวนตอนเนี่ยเยอะที่สุดในบรรดาขบวนการซุปเปอร์เซนไตทั้งหมดก็คือ84ตอนแต่ในตอนนั้นก็ยังไม่มีการใช้คำว่าซุปเปอร์เซนไตแล้วก็ไม่มีหุ่นยนต์ยักษ์นะครับแต่ว่าก็มีพื้นฐานของเซนไตที่ชัดเจนก็คือการที่มีฮีโร่หลายคนแปลงร่างแล้วก็ต่อสู้กับเหล่าร้ายนะครับ
ซึ่งด้วยความนิยมมันก็เลยส่งไม้ต่อมาเป็นหลากหลายขบวนการเซนไตหลังจากนั้นโดยขบวนการที่2ก็คือแจ็คเกอร์ครับอันนี้ผมว่ามันค่อนข้างแปลกนิดนึงตอนแรกมี4คนแล้วก็ตอนหลังมีตัวสีขาวเด่นโผล่เป็นพระเอกเฉยเลยงงมากครับเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้ดูแบบต่อเนื่องในตอนเด็กคือตอนนั้นเช่าวิดีโอมาดูแล้วก็ดูแบบข้ามๆนะครับผมเลือกดูโกเรนเจอร์มากกว่าซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่มีจำนวนตอนน้อยที่สุดก็คือ35ตอนด้วยนะครับเนื้อเรื่องของเซนไตก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมีหุ่นยนต์ยักษ์ครั้งแรกในเรื่องที่3อย่างเช่น Battle Fever J เรื่องนี้ผมก็เช่ามาดูไม่กี่ตอนคือรู้สึกทุเรศกับชุดของมิสอเมริกานิดนึงจะโชว์ขาทำไมจะมีผมทำไมสุดท้ายมันไม่อยากดูเลยจนมาถึงเรื่องที่ผมน่าจะจำได้น่าจะเป็นเรื่องแรกๆที่เอามาฉายในทีวีไทยด้วยนะครับก็คือเรื่อง Denji Man นั่นเองจำได้ว่าหุ่นยนต์ของเรื่องนี้รูปร่างมันก็ไม่ได้เท่เท่าไหร่หรอกดูเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมกล่องๆแต่ว่าพอได้เห็นการรวมร่างการแปลงร่างได้เห็นท่าไม้ตายอะไรต่างๆแล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องแรกที่ดูแล้วอยากได้ของเล่นนะครับอยากซื้อหุ่นยนต์จากเรื่องนี้ซึ่งเรื่องราวของเซนไตก็พัฒนามาโดยแนวคิดที่คล้ายๆเดิมครับมีหลายคนแปลงร่างได้สู้กับสัตว์ประหลาดถ้าสัตว์ประหลาดพ่ายแพ้ก็จะขยายร่างมาสู้พระเอกนั้นก็จะต้องเรียกหุ่นยนต์ยักษ์มาสู้นะครับโดยแต่ละเรื่องก็จะมีธีมของขบวนการที่แตกต่างกันเป็นสัตว์เป็นดาวเป็นนินจาเป็นไดโนเสาร์อะไรต่างๆแต่ว่าพอมันเริ่มออกมาเยอะมากเนี่ยก็จะเริ่มวนๆกันแล้วนะครับเซนไตในยุคแรกๆเนี่ยผมดูแทบทุกเรื่องนะเรื่องที่ไม่ได้ฉายทางทีวีก็จะไปเช่าวิดีโอมาดูนะครับแต่ก็คือธรรมชาติของร้านวิดีโอดูไม่ค่อยไปถึงตอนจบเพราะว่ามันจะมีไม่ครบชุดก็จะได้ดูประมาณกลางๆเรื่องนะครับไม่ได้รู้หรอกว่าไอ้พวกนี้ได้พลังมายังไงแล้วจบยังไงเพิ่งมาไล่ดูทีหลังเนี่ยแหละนะครับแต่ถ้าถามว่าดูกลางๆเรื่องแล้วเข้าใจไหมก็เข้าใจเพราะเนื้อเรื่องมันก็เหมือนกันต่างตรงคาแรคเตอร์หุ่นยนต์ตัวร้ายอะไรต่างๆแต่ว่าหลักๆถึงจะมาดูตรงไหนก็ยังเข้าใจนะครับซึ่งมันก็น่าจะเป็นเสน่ห์ของซูเปอร์เซนไตด้วยคุณจะเริ่มดูตอนที่เท่าไหร่คุณก็สามารถเป็นแฟนเรื่องนั้นได้หลังจากนั้นก็เรียกว่าจะเริ่มเข้าสู่ยุคทองของซูเปอร์เซนไตครับซึ่งเชื่อว่าเด็กผู้ชายวัย30ปลาย40บวกเนี่ยน่าจะผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาทั้งนั้นในยุค80ถึงปลาย90อะไรแบบนี้ครับเราเติบโตมาโดยรู้จักชื่อซันวันแคนไดนาแมนเชนจ์แมนแฟลชแมนแต่สำหรับผมเรื่องที่อยู่ในความทรงจำเพราะว่าได้ดูตั้งแต่ต้นเรื่องอยู่กับมันค่อนข้างมากแถมซื้อวิดีโอมาเก็บไว้ด้วยนะครับก็คือฮิคาริเซนไตมาสแมนนะครับจำได้ว่าตัวสีแดงโดดเด่นมากมีปมเรื่องแฟนมีอะไรต่างๆในเรื่องมันก็แบบแอบมีดราม่านิดนึงก็รู้สึกชอบแนวนี้นะครับแล้วก็หุ่นยนต์ของเรื่องนี้เอาจริงไม่เท่เลยมันมีตัวหนึ่งที่แปลงร่างมาจากเครื่องบินใช่ไหมตัวนี้จะโอเคหน่อยแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่แปลงร่างมาจากรถตัวนี้ดูตลกมากเป็นเหมือนหุ่นกระป๋องอ้วนๆแถมมีหัวนมแหลมออกมาด้วยนะครับแต่ก็ไม่รู้ทำไมดูไปดูมามันก็รู้สึกเท่ดีที่เห็นรถมันสามารถแปลงร่างเป็นเจ้าหุ่นตัวนี้ได้สุดท้ายก็เลยเป็นหุ่นตัวแรกที่ไปขอตังค์พ่อแม่ซื้อมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตามดูมาตลอดไม่ว่าจะเป็นไลฟ์แมนอันนี้เท่ดีนะตอนแรกมี3คนไปมาก็เป็น5คนนะครับเทอร์โบเรนเจอร์ไฟฟ์แมนแต่เรื่องที่ดูตั้งแต่ต้นไปจนจบแล้วก็ดูในตอนเด็กและตอนโตก็กลับมาดูซ้ำอีกครั้งน่าจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะตามดูกันเหมือนกันนั่นก็คือวิหกสายฟ้าเจ็ตแมนนั่นเองซึ่งถ้าถามผมเรื่องนี้ชอบมากที่สุดละในบรรดาขบวนการเซนไตทั้งหมดนะครับเพราะว่ากลุ่มพระเอกเขามีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรกต้องมาฝึกหุ่นก็พังบ่อยต้องซ่อมเองมีคนเทาๆแบดๆอยู่ในเรื่องมีแค่พระเอกสีแดงแหละที่ดูเป็นบุคคลในอุดมคติเป็นคนดีรักความยุติธรรมอะไรต่างๆนะครับที่สำคัญก็คือการออกแบบหุ่นยนต์ในเรื่องนี้โคตรเท่เลยมีกี่ตัวเนี่ยผมซื้อหมดเลยนะแม้จะแพงแค่ไหนก็ตามนะครับแล้วฉากที่หุ่นยนต์พังแต่ละทีเนี่ยพอดูก็รู้สึกเศร้ามากๆช่วงหลังพังบ่อยแขนหลุดตลอดเลยนะครับเป็นขบวนการที่ดูเป็นมนุษย์ที่สุดแล้วนะครับถัดจากนั้นก็จะเป็นจูเรนเจอร์ไดเรนเจอร์คาคูเรนเจอร์อะไรต่างๆซึ่งก็ช่วงนั้นก็น่าจะเป็นยุคทองในไทยเหมือนกันโอเรนเจอร์อันนี้รู้สึกไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งตรงหน้าของตัวสีแดงมันเป็นดาวมันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ว่าเนื้อเรื่องก็สนุกดีนะครับต่อมาเป็นคาร์เรนเจอร์ที่ได้ดูนะจากช่อง9ซึ่งก็ตอนนั้นก็งงๆนิดนึงเพราะว่าช่อง9เขาเรียกว่าเทอร์โบเรนเจอร์ซึ่งจริงเทอร์โบเรนเจอร์มันเคยเป็นชื่อของขบวนการเซนไตไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าช่อง9ก็ดันไปใช้ชื่อเทอร์โบเรนเจอร์เพราะอะไรไม่รู้แหละอยากจะขายของเล่นที่นำเข้ามาจากฝั่งอเมริกาหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะคือเรื่องผมจำได้ว่าเทอร์โบเรนเจอร์หรือว่าคาร์เรนเจอร์เนี่ยมันจะออกแนวฮาๆซะมากกว่าแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าขบวนการเซนไตช่วงหลังๆก็จะเน้นฮาๆแบบนี้มากกว่าจริงจัง
ผมก็เลยค่อนข้างลดความสนใจลงไปหลังจากคาร์เรนเจอร์นะครับซึ่งถ้าถามว่าผมเลิกดูตอนไหนเนี่ยเรื่อง Time Ranger น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเพราะว่ายังรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันยังสนุกอยู่เกี่ยวกับการข้ามเวลาอะไรต่างๆมันก็ดูแปลกดีนะพอดูเรื่องนี้เสร็จก็ดูเรื่องอื่นๆแบบไม่ได้ประติดประต่อเท่าไหร่อ่ะเช่น Hurricaneer Abarencer ก็ดูบ้างแล้วก็ข้ามไปดู Gokaiger นู่นเลยเพราะว่าเป็นการเรียกตัวเก่าๆมาใช่ไหมสามารถแปลงร่างเป็นตัวเก่าๆได้แล้วก็มีแขกรับเชิญจากในอดีตหลายๆคนเอามาดูเพื่อระลึกถึงความหลังนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็ต้องยอมรับตามตรงว่าแทบไม่ได้ดูอีกเลยดูก็ไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยอินแล้วอ่ะยิ่งอันที่ฝั่งอเมริกาเอาไปทำก็พยายามดูแต่ก็รู้สึกว่ามันมาได้เลยนะครับซึ่งพอลองมาคิดว่าทำไมถึงเลิกดูมันไปเพราะว่าผมโตขึ้นเหรอมันก็น่าจะใช่ด้วยส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าเหตุผลหลักๆที่ผมรู้สึกก็คือรู้สึกว่าความเรียวมันน้อยลงครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกขำมันเรียวอะไรวะใส่หน้ากากมาสู้กับมนุษย์ต่างดาวมันก็ไม่เรียวตั้งแต่แรกอยู่แล้วไหมแต่ว่าความเรียวของผมก็คือการถ่ายทำหรือว่าอะไรต่างๆยุคก่อนมันยังไม่ได้มี CG เข้ามามากระเบิดก็คือระเบิดจริงๆนะครับฉากแปลงร่างของหุ่นมันก็เป็นฉากที่ดูใช้เทคนิคการถ่ายทำมีควันมีการเชื่อมต่ออะไรต่างๆของหุ่นดูแล้วมันรู้สึกเท่มากๆแต่ว่ายุคหลังพอ CG มันเข้ามาความรู้สึกเหล่านี้มันหายไปหมดนะครับสำหรับผมนะคือระเบิดที่เคยเท่มันก็กลายเป็น CG ฉากหุ่นแปลงร่างมันก็เป็น CG ซึ่งมันเป็น CG ที่มันก็ไม่ได้เนียนไม่ได้ทุนสูงอะไรด้วยมันก็เลยให้ความรู้สึกว่ามันไม่ได้เรียวสำหรับผมสักเท่าไหร่ความอยากได้หุ่นประกอบก็ลดลงไปด้วยนะเทียบกับเมื่อก่อนที่เราดูหุ่นนี่มันมีความเรียวความเท่ตอนแปลงร่างมันก็ดูเท่ก็เลยอยากจะซื้อของเล่นมากกว่านี้อันนี้พูดถึงตัวเองนะคืออย่างเนื้อเรื่องก็เข้าใจแหละว่ามาทำมาให้เด็กดูนะครับตอนหลังมันก็เลยเน้นแบบตลกโปกฮาออกทะเลกันไปซะส่วนใหญ่แต่สำหรับผมที่ชอบเซนไตเมื่อตอนเด็กๆก็คือรู้สึกชอบในความเท่ชอบในความยืนหยัดสู้กับเหล่าวายร้ายความเรียวอะไรต่างๆแกไม่ต้องปล่อยแสงรัศมีอะไรออกมาก็ได้ท่าไม้ตายของโกเรนเจอร์เนี่ยคือเอาลูกบอลมาเตะๆกันเป็นท่าไม้ตายโง่ๆเลยด้วยซ้ำแต่คือมันเรียวมันได้ฟิลแต่ว่าปัจจุบันสำหรับผมด้วย CG อะไรต่างๆภาพมันอาจจะดูแบบอลังการสวยงามแต่ว่าอารมณ์แบบเดิมๆมันก็หายไปหมดเลยนะครับที่สำคัญก็คือเพลงประกอบของแต่ละเรื่องซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ในความทรงจำของผมมาโดยตลอดนะครับซึ่งผมอาจจะเคยบอกแล้วเนาะว่าผมดูอนิเมะเนี่ยก็ชอบฟังเพลงเปิดแล้วก็เพลงปิดบางเรื่องไม่ดูหรอกฟังแต่เพลงนะครับขบวนการเซนไตก็เช่นกันผมรู้สึกว่าในยุคแรกๆเพลงของซูเปอร์เซนไตมันมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆแตกต่างจากอนิเมะมันมีความเก่าฟิลแบบยุค70 80ก็จริงแต่ว่ามันมีการฟังแล้วคึกคักคือแบบหลับตาฟังแล้วยังรู้เลยว่านี่เพลงเซนไตแน่ๆได้ยินเพลงแล้วรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงอย่างเพลงแรกโกเรนเจอร์โอ้โหเพลงก็ออกมาดี Go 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 ดีทั้งเพลงเปิดแล้วก็เพลงปิดเลยนะปั๊มปั๊มนี่คือยังติดหูมากจนถึงทุกวันนี้นะครับถัดมาที่ชอบเพลงอีกอันก็คือ Battle Fever J แม้จะไม่ชอบการออกแบบตัวละครของมันเท่าไหร่แต่ว่าเพลงมันดีนะครับมีความนานาชาตินิดนึงแม้จะมีท่อนตลกนิดนึงกลางๆเพลงแต่ว่าพอปิดท้ายด้วยเสียงแบบโอ้เนี่ยคือมันใช่มากเดนจิแมนอันนี้ยังจำได้ยังร้องได้จนถึงปัจจุบันเลยจำได้ว่าเบสมันค่อนข้างเป็นลูกๆแปลกมากๆดนตรีมันดูมีความแบบลึกลับดนตรีมันดูมีความลึกลับน่าค้นหาแล้วก็เสียงแบบโหทรงพลังปิดท้ายด้วยเสียงอีกแล้วชอบมากชอบฟังเสียงเหลือเกินนะครับไดนาแมนอันนี้คนน่าจะร้องตามกันได้แทบทุกคนได้โอ้โหไฟฟ์แมนเอาจริงรู้สึกว่าไฟฟ์แมนเนี่ยเพลงจะเริ่มแปลกๆนิดนึงนะคือชอบตั้งแต่ท่อนแรกไปจนถึงพรีคอรัสแต่ว่าไอ้ท่อนฮุกโวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ดูมันแต่งง่ายหากินง่ายไปหน่อยนะแต่ว่าด้วยทำนองและดนตรีที่สนุกมันก็เลยยังคงเป็นเพลงที่โอเคสำหรับผมอยู่ในความทรงจำนะครับเจ็ตแมนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงยังอยู่เป็นตำนานเพลงเปิดปัจจุบันนี้ทั้งเพลงเปิดแล้วก็เพลงปิดนะครับเพลงเปิดฟังแล้วก็คึกคักมากเพลงปิดก็คือฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายจูเรนเจอร์อันนี้ก็ติดหูแต่ว่าผมไม่ได้ชอบมากนะครับไดเรนเจอร์อันนี้ฉีกไปนิดนึงแปลกนิดนึงคาคูเรนเจอร์อันนี้กลับมาชอบอีกครั้งละซึ่งเพลงนี้มันมีตำนานแฝงอยู่มีเรื่องราวอยู่นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วกลับไปดูได้นะครับโอเรนเจอร์
อันนี้ก็ชอบนะมันรู้สึกว่าติดหูแล้วก็ทรงพลังนะครับแต่ว่าหลังจากโอเรนเจอร์เป็นต้นมาผมว่ามันเริ่มเข้าสู่ปลายยุค 90 ละเทรนด์ทางดนตรีมันเริ่มเปลี่ยนครับแต่ว่าผมชอบความเป็นเซนไตเก่าๆอยู่ไงคือหลังจากโอเรนเจอร์มาก็เริ่มไม่ได้ชอบทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็เพลงเท่าไหร่ขนาดไทม์เรนเจอร์ที่ดูจนจบเรื่องแต่ว่าเพลงมันคือแปลกมากเพลงมันดูมีความล้ำยุคอะไรบางอย่างนะมีความเป็นเจป๊อปปลายยุค 90 แต่ว่าสิ่งที่มันติดหูสิ่งที่มันแบบฟังแล้วคึกคักมันหายไปเฮอริเคนเจอร์นี่ยิ่งไปใหญ่เลยคือเพลงมันเพราะนะแต่ว่ามันออกแนวแบบป๊อปธรรมดามากกว่าครับอาบาเรนเจอร์ขึ้นต้นมาได้อารมณ์เก่าๆคนร้องก็คนเดิมจากยุคก่อนแต่ว่าดนตรีอะไรมันเปลี่ยนเข้าสู่ยุคใหม่ไปหมดแล้วหลังจากนั้นก็คือน่าจะมีแค่เพลงเดียวที่ผมชอบก็คือมาจิเรนเจอร์นะผมว่ามันออกดูเหมือนค่ายจอนนี่เล็กๆแต่ว่าท่อนฮุกมันติดหูดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกชอบเพลงไหนอีกเลยยิ่งเพลงล่าสุดอย่างขบวนการ Number One Go Jujer เนี่ยคือมันออกมาแนวตลกขำๆอีกแล้วก็ไม่ค่อยชอบแต่ผมก็พยายามคิดมาตลอดว่าเขาออกแบบมาให้เด็กๆฟังไม่ได้ออกแบบมาให้เราเรื่องเขาก็แบบให้เด็กๆสนุกอะไรเงี้ยจนมาเจอข่าวที่ว่าจะมีการยุติการออกอากาศซุปเปอร์เซนไตจากช่องทีวีอาซาฮีออกมานะครับซีรีส์ที่ออกอากาศมาตั้งแต่ปี 1975 แทบไม่มีการหยุดพักนานเลยเหมือนกับซีรีส์โทคุซัตสึอื่นๆมันกำลังจะหยุดลงแล้วฝั่งโทเอะยังไม่ได้พูดอะไรถึงมันนะครับแต่ว่าฝั่งที่รายงานข่าวนี้ก็คือฝ่ายสื่อต่างๆโดยเขาพยายามหาเหตุผลมาบอกว่าก็เป็นเพราะว่ามันทำกำไรไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนของเล่นก็ขายไม่ดีงานอีเวนต์ก็ไม่ได้ทำกำไรอะไรเท่าไหร่ของเล่นในยุคนี้มันก็เริ่มเข้าสู่ยุคดิจิตอลกันละคุณมีเครื่อง Nintendo Switch เครื่องนึงคนพกไปได้ทุกที่ละจะมานั่งเล่นหุ่นยนต์พกหุ่นยนต์ไปเล่นเหมือนเมื่อก่อนมันก็อาจจะไม่สะดวกแล้วก็ไม่เท่อีกแล้วนะครับซึ่งคนที่ซื้อของเล่นปัจจุบันกลายเป็นโอตะเหล่าเด็กหนวดอะไรต่างๆที่มีกำลังซื้อมากกว่าเด็กๆที่จะไปอ้อนพ่ออ้อนแม่ให้ซื้ออีกแล้วอีกอย่างก็คือของเล่นของฝั่งไรเดอร์เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากกว่าเซนไตอย่างชัดเจนนะครับพวกเข็มขัดแปลงร่างอุปกรณ์แปลงร่างมันเท่กว่าขายดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามครับข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าโกจูเจอร์อาจจะเป็นซีรีส์สุดท้ายที่จะใช้ชื่อว่าซูเปอร์เซนไตมันก็เลยทำให้คิดได้หลายอย่างนะเฮ้ยมันจะมีการรีแบรนด์หรือเปล่าเหมือนพวกไรเดอร์ยุคโชวะยุคเฮเซอะไรต่างๆที่ก็มีการพักชั่วคราวเช่นกันซึ่งโดยส่วนตัวถ้ามีการรีแบรนด์แล้วก็กลับมาใหม่ในแบบที่เนื้อเรื่องมีความเข้มข้นมีบทมีความเรียวอะไรต่างๆในขณะที่ยังคงมีการแปลงร่างมีการต่อสู้เฮ้ยมันอาจจะได้กลุ่มเป้าหมายใหม่มากขึ้นก็เป็นได้ก็เหมือนกับเจ็ตแมนที่แม้ตอนนั้นมันจะจบแบบอีเชี่ยแต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ไม่เห็นมีเรื่องไหนที่กล้าทำแบบนั้นอีกเลยตอนนี้เนื้อเรื่องมันแบบซ้ำๆเน้นตลกโปกฮาออกทะเลไปเรื่อยๆนะครับอยากยิ่งใหญ่ฉลองครบรอบนู่นนี่ก็เรียกตัวเก่ามารวมๆกันเยอะๆตีมมันก็เริ่มวนละไดโนเสาร์หลายรอบนินจาหลายรอบคือมันไม่ได้เน้นบทเน้นอะไรจะบอกว่าเน้นขายของก็ดันขายไม่ดีอีกนะครับผมว่าถ้าสู้ไปแบบเรียวๆออกแบบหุ่นเท่ๆดีไซน์เจ๋งๆให้คนเห็นแล้วอยากจะซื้อเหมือนในอดีตเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะยังขายได้อยู่นะอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเป็นไปได้แต่ไม่มากก็คือเขาอาจจะออกจากการฉายบนทีวีมาลงแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแทนนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องอายุของผู้ชมหรือว่ามีข้อจำกัดอะไรมากเหมือนกับการที่มาออกทีวีนะครับก็ดูอย่างเช่นพวกชินคาเมนไรเดอร์อะไรต่างๆซึ่งออกแนวแบบโหดไปเลยเขาก็มีทาร์เก็ตของเขามีกลุ่มเป้าหมายกลุ่มผู้ดูของเขาซึ่งโดยส่วนตัวก็ไม่คิดว่าขบวนการเซนไตจะหายไปนะยังไงมันก็น่าจะมีอยู่แน่ๆในชื่อใหม่หรือว่าอะไรสักอย่างแหละซึ่งมันก็อาจจะเป็นมุกที่โตเอะนั้นใช้มาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติมันต้องหายไปจริงๆแล้วจะรู้สึกเสียดายไหมก็ต้องตอบว่าเสียดายนะเพราะว่าอยู่กับมันมานานจะบอกว่าเซนไตนั้นก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้จักญี่ปุ่นสนใจญี่ปุ่นแล้วก็ส่งผลมาจนถึงชีวิตในปัจจุบันนี้ก็เป็นได้นะครับนอกเหนือจากนั้นขบวนการเซนไตมันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกในวัยเด็กจริงๆว่าการทำดีการยืนหยัดต่อสู้เพื่อความถูกต้องมันคือสิ่งที่เราควรทำธรรมะต้องชนะอธรรมแม้ว่าโตมาเราอาจจะเรียนรู้ว่าธรรมะอาจจะไม่ชนะอธรรมเสมอไปก็ตามนะครับแต่ว่าในตอนที่เป็นเด็กความรู้สึกอยากจะทำสิ่งที่ถูกต้องมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
ถ้าเกิดเราเพิกเฉยต่อความถูกต้องมองเห็นความชั่วร้ายเป็นสิ่งปกติแล้วก็เด็กคนนั้นจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่แบบไหนกันข่าวที่ออกมาตอนนี้ก็ยังคงเป็นประมาณนี้นะครับยังคงไม่มีข่าวอะไรเพิ่มเติมออกมาแต่เชื่อว่าเรื่องราวก็น่าจะคลี่คลายเร็วๆนี้แหละครับว่ามันจะไปทางไหนต่อก็มีคนแซวว่าระหว่างนี้ก็แอบเอาเรื่องเก่าๆกลับมาฉายตั้งแต่เรื่องแรกเลยดิกว่าจะวนครบก็จะใช้เวลาบีกถึง50 ปีเลยทีเดียวนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะยังคงดูซูเปอร์เซนไตกันอยู่ไหมหรือว่าเลิกดูไปตอนไหนชอบเรื่องอะไรที่สุดและคิดว่าอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปก็สามารถเมาส์มอยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเราพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆกดสั่นกดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้เพลงเปิดของเรื่อง Bioman นั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าขอบฟ้าที่ไม่มีใครรู้จักแม้วันที่เราจะต้องล้มลงอย่างลำพังจะมาถึงก็ตามเรานั้นก็ยังคงบ่นพึมพำว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกนะอีกฝากฝั่งหนึ่งของกระจกที่เปล่งประกายนั้นหากความกล้าหาญในหัวใจล้นออกมาแล้วล่ะก็มาสู้ไปด้วยกันเถอะสำหรับวันนี้จากกันไปแล้วกันครับบายบายแปลงร่างあの日の涙が光に変わる時やんですか Summer Snow 季節を越えてまた出会う